มาสายเนี่ยของพวกเราอะเราจะรู้ว่าฉันคือผู้สร้างชีวิตของฉันเองฉันเป็นผู้กำหนดชีวิตของฉันเองดังนั้นต่อไปเนี้ยโลกภายนอกอะสิ่งเร้าหรือโลกมายาก็ไม่ได้มีผลกับฉันแล้วนี่คือ power นี่คือพลังงานสูงที่สุดนี่คืออำนาจสูงที่สุดที่ทุกคนมีเท่ากันสิ่งเนี้ยฉันคู่ควรฉันสมควรที่จะได้ดังนั้นนี่คือกฎกระจกภายนอกไม่มีทางเลือกเขาจะต้องส่งสิ่งนั้นน่ะมาให้เธอวันที่เธอมั่นใจอะเธอจะรู้เลยว่าการเสกเงินน่ะใช้พลังงานเท่ากันทุกคนเกิดมาเรามีจิตมีสมองเหมือนกันจริงๆแล้วข้างในลึกๆของเราต่างหากที่เราเชื่อว่าเราไม่สมควรที่จะได้รับสิ่งนั้นต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Bobby Percy Podcast นะคะพอดแคสต์ที่จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวของพลังงานพลังจักรวาลแล้วก็เรื่องราวของจิตวิญญาณค่ะแนนเชื่อว่าทุกคนนะคะน่าจะต้องเคยผ่านการขอพรกันมาบ้างในชีวิตนี้นะคะแต่คุณเคยไหมคะที่ว่าเวลาเราขอเท่าไรนะคะบางพรที่เราขอไปก็ไม่สำเร็จสักทีสวดมนต์ก็แล้วบนบานศาลกล่าวก็แล้วนะคะตั้งใจก็แล้วเท่าไรก็ไม่สำเร็จ บางทีมันอาจจะไม่ได้เป็นที่พรที่เราขอนะคะ มันอาจจะเป็นวิธีการที่เรากำลังขอเนี่ยมันอาจจะยังผิดอยู่ก็ได้ วันนี้นะคะเราจะมาชวนทุกคนคุยในเรื่องราวของการขอพรนะคะว่าเราจะทำแบบไหนเพื่อให้การขอพรของเรานั้นน่ะค่ะสำเร็จและเรา2คนก็เคยผ่านการทำมาแล้วแล้วก็สำเร็จวันนี้เลยอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนฟังนะคะต้องถามก่อนว่าการขอพรเนี่ยมันหมายถึงอะไรบ้างการขอพรในวันนี้เราขอพูดรวมๆเนาะคือรวมทั้งสวดมนต์อืมอะการการไหว้แล้วกันอืมการพูดถึงอาจจะเป็นก็อดหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือนางฟ้านางสวรรค์ของเราเองอะที่เรารู้จักกันอยู่ว่าเราจะต้องพูดแบบไหนแล้วเราจะต้องพูดยังไงอืมเพื่อให้ผลลัพธ์มันเกิดขึ้นวันนี้การขอพรจะบอกว่าไม่มีผิดไม่มีถูก แล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มันคล้ายๆกับการทำสมาธิอันไหนที่มันทำแล้วมันได้ผลสำหรับคุณอืมคุณทำไปเลยอืม เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องส่วนบุคคลถ้ามันเกิดขึ้นครั้งหนึ่งแล้วครั้งที่2ครั้งที่3คุณจะมั่นใจขึ้นแล้ววันนี้ที่เราเอาเรื่องเนี้ยมาคุยกันเพราะว่าเรื่องเนี้ยคุณสามารถทำได้ที่บ้านอืมเรื่องเนี้ยสารตั้งต้นทุกคนมีเหมือนกันคือจิตกับสมอง คือความเท่าเทียมวันนี้เราจะพูดว่าถ้าฉันมีจิตและสมองและการพูดของเราอืมคุณสามารถสำเร็จได้ไหมหรือมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณได้ไหมอืมอยากจะเอาเรื่องเนี้ยลองมาอยากให้ดูเป็นเขาเรียกว่าอะไรการทดลองเอออันใหม่ๆแล้วกันเออที่เราไปทำแล้วมันได้ผล เลยอืมจะมาแชร์ให้ทุกคนฟังเพราะว่าอยากให้ทุกคนน่ะประสบความสำเร็จโดยการที่ไม่ต้องไปพึ่งสิ่งภายนอกคุณเชื่อมั่นในตัวเองแล้วถ้าคุณลองทำแล้วมันได้ผลยังไงก็คอมเมนต์บอกกันด้วยเออค่ะ ทีนี้เราอยากรู้ว่าการขอพรของทางสายจิตวิญญาณแตกต่างจากการขอพรทางศาสนายังไงบ้างคือทางศาสนาเราจะเชื่อว่าเราจะต้องขอพรสิ่งที่อยู่ภายนอกอืมหรือสูงกว่าเราอืมหรืออาจจะต้องมีตัวกลางอันหนึ่งเพื่อสร้างความมั่นใจเหมือนเป็นสื่อกลางอืมเหมือนว่าฉันจะต้องขอเหมือนเขาเรียกว่าอะไรมีคนกลางมีสิ่งกลางมาแล้วให้สิ่งคนกลางอันเนี้ยไปบอกพรต่อกับก็อดอะเอหรืออกับพระเจ้าหรือกับสิ่งที่คุณกำลังกราบไหว้อยู่เออเหมือนว่าเราจะรู้สึกว่าพลังเราอะน้อยกว่า อืมเราจะรู้สึกว่าฉันน่ะจะขอพรในสิ่งที่สูงกว่าฉันหรือฉันอยากจะได้อะไรที่มันรู้สึกเกินความสามารถของฉันน่ะฉันจะต้องมีสื่อกลางอาอืมคือพูดง่ายๆก็คือเหมือนกับว่าเราต้องมีแบบว่าคล้ายๆเป็นเครื่องรางขอืมองขลังหรืออะไรแบบนี้ถูกไหม ฉันกับเธอก็เคยไงคะสายมูคำว่ามูจริงๆเนี่ยฉันผ่านมาแล้วค่ะ ก็จริงๆนะก็อ้าวแน่ๆคือเราตั้งแต่เด็กจนโตอย่างแนนเองก็คือนับถือศาสนาพุทธมาตามครอบครัวเราก็โตมากับการกราบพระพุทธรูปอืมแล้วก็คุณพ่อเองเนี่ยก็เป็นสายส่องพระพ่อเป็นฉันก็เป็นอาเราเป็นพ่อรุ่นเดียวกัน คุณพ่อรุ่นเป็นรุ่นเดียวกันเลยก็คือว่าเป็นสายส่องพระ อืมอาจจะมีแบบว่า
พระมีเครื่องรางมีอะไรอุ๊ยเต็มไปหมดเลยก็คืออันนั้นก็คือจะเป็นในแบบของศาสนาใช่ก็คือเป็นความเชื่อแล้วอย่างเงี้ยแล้วอยากถามว่าอ้าวแล้วถ้าเขารู้สึกว่าเขาศรัทธากับสิ่งนั้นเขามีของกลางอืมหรือว่าเขามีสื่อกลางอะแล้วเขารู้สึกว่าเขาสบายใจที่อืม เขาจะทำหรือเขาจะบูชามาอันนั้นผิดไหมไม่ผิดเลยอย่างที่บอกก็คือว่าอะไรที่เธอทำแล้วเธอสบายใจอืมแต่จริงๆถ้าฉันถามว่าแล้วถ้าเธอเอาตรงของกลางอันเนี้ยออกเหมือน middle person เหมือนอืมเวลาเธอไปซื้อของแล้วถ้าเธอเดินไปร้านขายของไปหาเจ้าของร้านโดยตรงอะเธอทำได้ไหมเธอก็ทำได้นะอ๋อโดยที่เราไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางใช่ประมาณนั้นอะถ้าลองเปรียบเทียบกันดูอาจจะมีเครื่องรางของขลังประเภทอื่นที่ฉันกับเธอก็มูมาหมดช่วงไหนฮิตอะไรอะกัง ก็ลองมาแล้วไงเออเราเคยเห็นมีแบบผ้ายันเอยกังหันเอยอะไรอืใดๆก็แล้วแต่มที่จะเป็นตัวแทนเป็นตัวแทของความน ศักดิ์สิทธิ์ใช่ คือพอเรามีความมั่นใจอันนั้นแล้วผลลัพธ์มันออกมาได้อะจริงๆแล้วกำลังจะบอกว่าหรือมันเป็นเพราะเราที่เรามั่นใจว่าเราจะได้ซึ่งจะตรงกับหลักของจักรวาลหรือทาง spiritual ของเราในเรื่องของจิตวิญญาณถ้าคุณเชื่อว่าคุณสามารถทำสิ่งนั้นได้จักรวาลจะให้ในสิ่งที่คุณเป็นนะไม่ใช่สิ่งที่คุณอยากจะมีพอคุณมั่นใจว่าคุณเป็นคนๆนั้นแล้วหรือคุณสำเร็จแล้วเรียบร้อยอะ หรือพอคุณทำสิ่งนั้นแล้วคุณสบายใจเหมือนว่าก่อนหน้านี้ฉันเครียดไงก่อือนหน้านี้ฉันไม่สมบายใจฉันกังวลฉันไม่มั่นใจมันจะได้อืมไม่ได้คลื่นของเธอมันอยู่ใน frequency ที่มันต่ำลอืมงมาอืมพอเธอมีความมั่นใจขึ้นพอเธอได้ทำอะไรแบบไปสะเดาะเคราะห์ทำอะไรก็ตามแต่กิจกรรมอะที่รู้สึกว่าฉันทำแล้วมันเพิ่มความมั่นใจขึ้นแล้วผลลัพธ์มันออกมาเข้าใจเปล่าเหมือนเธอไปเปลี่ยนคลื่นในการทำอันนั้นน่ะเป็นการเปลี่ยนคลื่นโดยที่เราอะไม่ได้รู้ตัวด้วยว่าสิ่งนั้นคือการเปลี่ยนคลื่นอยู่ คือหมายถึงเธอกำลังจะอธิบายว่าในทางสายจิตวิญญาณอะอืมคือเราสามารถมั่นใจได้เลยโดยที่ไม่ต้องอาศัยของกลางถูกใช่ไหมโอเคๆๆในทางศาสนาบางทีเวลาเราทุกข์ใจเราอืมอาจจะเข้าวัดเข้าโบสถ์แล้วเราก็ไปหาสิ่งอะไรบางอย่างเพื่อมาทำให้เรารู้สึกโอเคเราสบายใจแล้วเราลอดท้องช้างแล้วลอดท้องโบสอันนี้ถ์แล้ว อันนี้มาจากไหนวะเนี่ย เอเป็นอแบบว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็พูดเหมือนไปนพิธีกรรมทำมาเองเออเคยผ่าก็ นมาหมดผ่านมาหมด ลเออยออะไรใดๆๆอืน้ำมันมๆตะเกียงทำหมดทุกอือย่างก็มเพื่อความสบายใจๆเพื่อความสบายใจ แต่สุดท้ายแล้วในทางจิตวิญญาณมันคือเรื่องเดียวกันมันคือการทำให้เราเปลี่ยนคลื่นขึ้นมาใช่แล้วจริงๆอะพระพุทธเจ้าอะเพราะว่าตอนเนี้ยฉันก็พูดกับเธอได้เลยว่าฉันนับถือทุกๆพระองค์แล้วกันคือผู้นำทางจิตวิญญาณทุกๆพระองค์เลยที่ลงมาเกิดเป็นมนุษย์อะฉันน่ะนับถือคำสอนของทุกพระองค์แล้วฉันก็รู้ว่ามีแก่นบางอย่างที่มันตรงกับหลักจักรวาลเลยเช่นตนเป็นที่พึ่งแห่งตนกินเองอิ่มเอง เอออัตตาหิอัตโนนาโถเอคำเนี้ยอคือไม่ได้บอกเลยว่าจะต้องมีสื่อกลางเออแล้วก็บอกด้วยว่าอย่าเชื่อนะแม้แต่พระองค์ก็อย่าเชื่อจนกว่าเธอจะได้ลองทำเองแล้วคำพวกเนี้ยถ้าเธอลองดูดีๆเขากำลังพยายามจะพูดอะไรหรือท่านหรือพระองค์องค์นั้นกำลังจะสื่อสารอะไรกับเราอยู่เป็นในอืมๆหรือเปล่า ซึ่งก็ตรงกับสายจิตวิญญาณเนี่ยแหละก็คือว่าเป็นเรื่องราวของการที่ตัวเราเนี่ยแหละต้องพึ่งพาจิตตัวเองใช่แล้วนี่มันก็เลยเป็นผลที่ตอนเนี้ยที่เราทำสมาธิกันในสิ่งที่เราทำกันอยู่อะเราจะไม่ได้ใส่เครื่องรางของขลังแล้วเราก็พยายามจะบอกว่าการที่คุณเปลี่ยนคลื่นสมองเปอืลี่ยนมที่จิตใต้สำนึกของคุณเดี๋ยวผลลัพธ์มันจะเปลี่ยนนะอืมเพราะว่าที่ฉันพูดตลอดว่าเราเกิดมาทุกคนมีจิตและสมองเท่าเทียมกันอืมนี่คือพาวเวอร์นี่คือพลังงานสูงที่สุดนี่คืออำนาจสูงที่สุดที่ทุกคนมีเท่ากัน อืมแล้วในวันเนี้ยมันเป็นการดีมาก มันถือว่าเป็นฤกษ์ดีถ้าชอบคำว่าใช้คำว่าฤกษ์มาก เออวันเนี้ยค่ะคุณเป็นฤกษ์ดีแล้ว เออ ที่คุณจะลองมาดูว่าถ้าคุณ pray หรือคุณขอพร หรือคุณกำลังจะสื่อสารอะไรกับจักรวาลกับนางฟ้าของคุณกับเทวดาของคุณ คุณสามารถพูดกับท่านหรือว่าพระองค์นั้น หรือสิ่งนั้นน่ะได้โดยตรงเลยโดยที่ไม่ต้องผ่านคนกลางถ้าอืมคุณมีความมั่นใจอืมในเมื่อทุกอย่างเป็นพลังงานหมดโซลของเราไม่มีวันตายเป็น eternal อืมเวลาเราพูดออกมาทุกอย่างอะทุกคนได้ยินหมดโซลที่เขาเสียชีวิตไปแล้วทุกสิ่งทุกอย่างพลังงานพืชสัตว์จักรวาลอากาศธรรมชาติได้ยินหมดดังนั้นคำพูดของเราอะเป็นคำพูดที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วโดยที่ไม่ต้องใช้ของกลางอืมแล้วอย่างเงี้ยที่ผ่านมาเนี่ยคนส่วนใหญ่ที่เขาสวดมนต์กันอยู่อะไรอืม แบบเนี้ยแล้วที่พรเขายังไม่ได้ผลมันเป็นเพราะอะไร
เพราะว่าการที่เธอสวดมนต์มันคือการพูดหรือการสื่อสารใช่ไหมในเมื่อในโลกนี้เป็นพลังงานสิ่งที่เธอพูดเธอต้องเข้าใจในสิ่งที่เธอพูดด้วยเธอพูดอะไรออกมาเธอเข้าใจไหมถ้าเธอไปสวดมนต์ในภาษาที่เธอไม่เข้าใจมันไม่มีแรงสั่นสะเทือนเหมือนเวลาที่ฉันสวดมนต์หรือฉันพูดกับตัวเองแบบหรือฉันสื่อสารกับจักรวาลน่ะบางทีอะน้ำตาจะคลอเลยนะเพราะว่ามันจะมีฟีลลิงมันจะมีอืความรู้สึกมข้างใน อืมแล้วความรู้สึกข้างในหรือ resonance เนี่ยคือการสั่นสะเทือนอันเนี้ยทำให้เหมือนว่าเราสื่อสารกับจักรวาลได้เลยโดยตรงเหมือน Nikola Tesla ก็พูดว่าถ้าอยากจะรู้ความลับของจักรวาลให้มองว่ามันคือความถี่แล้วการสั่นสะเทือนอืม ดังนั้นเวลาเราสวดมนต์น่ะลองถามก่อนว่าการสวดมนต์ของคุณมันสั่นสะเทือนไหมคือคุณน่ะเข้าใจไหมในภาษาที่คุณกำลังพูดออกมาอยู่บางคนอาจจะกำลังสวดมนต์แบบว่าเปิดหนังสืออ่านอืไปม เรื่อยๆ โดยที่เราอะไม่ได้เข้าใจเลยว่าความหมายของมันคืออะไรใช่แล้วการที่สวดมนต์น่ะมีข้อดีคือทำให้เธออะ calm ไงทำให้เธอใจเย็นลงทำให้เธอเลิกฟุ้งซ่านอืมการที่เธอเลิกฟุ้งซ่านเนี่ยบางทีมันก็คือการปล่อยวางให้จักรวาลทำงานอันหนึ่งอยู่แต่ถ้าเธออยากจะส่งความตั้งใจจริงความรู้สึกของเธอประหนึ่งว่าเธอได้เป็นคนๆนั้นแล้วอะแล้วความรู้สึกนี้ที่มันส่งออกมามันอาจจะไม่ได้สื่อสารด้วยภาษาที่เธอไม่เข้าใจโอเคเออ อ๋อก็คือโอเคหลักง่ายๆแหละอันดับแรกก็คือเราจะต้องสื่อสารด้วยภาษาที่เราเข้าใจใช่โอเคภาษาอะไรก็ได้เธอเออจะเข้าใจอะไรก็ได้จะเรียนรู้เพิ่มเติมไปถามเอไอเพิ่มเธอทำได้หมดเออๆแต่เวลาการพูดการ pray อะเธอจะต้องรู้สึกว่าเธอซาบซึ้งอืสำหรับมฉันนะอันเนี้ยฉันทำแล้วได้ผลน่ะฉันจะต้องรู้สึกว่าฉันซาบซึ้งอืมแล้วการขอพรน่ะมันไม่ใช่ไปขอว่าอยากได้ออยากาอยากได้อันนี้ค่ะพอเธอเริ่มคำว่าอยากปุ๊บอะการสวดมนต์ของเธออะมันเริ่มต้นจากคลื่นขาดแคลนแล้วคือือคลื่นมที่เธอไม่มีแล้ว อย่างที่บอกก็คือว่าจักรวาลจะส่งในสิ่งที่เธอเป็นอืมหรือเธอคิดว่าเธอกำลังมีเวลาที่เธอขอบคุณในสิ่งที่เธอมีอยู่การขอบคุณอันเนี้ยมันก็เหมือนว่าเธอได้รับสิ่งนั้นแล้วเรียบร้อยอืมมันก็เลยรู้สึกซาบซึ้งอืมแล้วเวลาที่เธอส่งอารมณ์ที่ขอบคุณว่าได้มาแล้วเรียบร้อยอะชีวิตข้างนอกของเธอมันคือกฎกระจกมันคือกฎเอฟเฟกต์ law of reflection มันอืม คือแบบ cause and effect มันก็จะได้สิ่งนั้นน่ะกลับมาโอเคนั่นหมายความว่าวิธีของการขอพรที่ถูกต้องก็คือนอกจากการที่เราโอเคต้องพูดในภาษาที่เราเข้าใจแล้วอืมเราต้องไม่ขอด้วยความรู้สึกที่อยากได้มีอีกไหมวิธีไหนที่เราจะทำให้เราเนี่ยสามารถขอพรได้ในสิ่งที่เราต้องการพูดประโยคแบบว่าเป็นกึ่งบอกเล่าประโยคบอกไปเลยอืมยังไงเช่นเช่นฉันเป็นคนจุดๆๆแล้วเรียบร้อยฉันได้ในสิ่งนั้นแล้วเรียบร้อยขอบคุณมาก อืมเออแล้วอย่าพูดว่าไม่อยากอืไม่มเป็นอืไม่มเอาเข้าใจไหมเพราะอืว่าจักรวามลน่ะไม่รู้จักคำว่าปฏิเสธคือจักรวาลน่ะไม่รู้จักคำว่าที่มันเป็นแรงต้านในสมองของเรามีคุณหมอท่านหนึ่งอะออกมาอันนี้เธอลองเอาไปเล่นเกมที่บ้านได้ถ้าฉันบอกว่าแนนแกเธอคะเธออย่าคิดถึงหมา Poodle นะคะอืมห้ามคิดถึงช้างอืมอย่าคิดนะอืมอย่าคิดนะสมองเธอมันจะยังไงช้างมันจะมาไหม ตอนนี้ทุกคนกำลังคิดหมาแล้วทั้งหมาทั้งช้างมามาไหมแล้วในหัวพอฉันบอกว่าฉันไม่อยากเป็นหนี้ฉันไม่อยากจนอืมคืออันเนี้ยพอเธอพูดแบบนี้ไปอะจิตและสมองของเธอมันจะเป็นคำว่าหนี้อืมมาเลยดังนั้นให้ตัดคำว่าไม่อยากไม่เอาอืไม่เป็นม ออกไปจะทำอะไรอยากได้อะไรให้พูดไปเลยบอกไปเลยค่ะบอกไปเลยคนส่วนใหญ่อะเวลาขอพรอะแน่นอนทุกคนแหละหรือรวมเราถึงเราเองด้วยเราจะต้องใช้คำว่าขอให้อย่างเงี้อืยมเราทำได้ไหมขอให้เวลาเราไปที่ไหนอะไรยังไงเวลาเราขอพรอะไรอืมเราจะพูดว่าขอให้สมมุติขอให้ถูกลอตเตอรี่ขอให้สุขภาพดีขอให้สอบติดขออืม ให้ผ่านการสัมภาษณ์งานอย่างเงี้ยได้คือฉันจะบอกว่าการขออะมันเป็นการเริ่มต้นอย่างที่บอกอยากเออขอเป็นคำที่มันเป็นคำว่าขาดแคลนไงอืมเธอพอเธอเริ่มจากคลื่นที่มันขาดแคลนปุ๊บอืมดังนั้นมันเลยไม่แมตช์มันเลยไม่ตรงกับ
สิ่งที่เธออยากจะได้สักทีเพราะเธอกำลังมองว่าสิ่งที่เธออยากจะได้อะอืมสูงกว่าเธออืมแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เธอไม่มีความเชื่อมั่นน่ะเธอเลยต้องไปหาสิ่งที่มันเป็นสื่อกลางมาเพิ่มความเชื่อมั่นของเธออืมถ้าฉันบอกว่าฉันจะเสกเงิน10 บาทกับ100,000 บาทเธอใช้พลังงานเท่ากันคนส่วนใหญ่ก็จะไม่เชื่อแบบนี้เพราะคนเชื่อว่าโอ๊ยกว่าฉันจะได้100,000 บาทอะรุ่นพ่อรุ่นแม่ฉันเอาละมันจะมีความเชื่อบางอย่างที่เราถูกเชื่อมา อะไรแบบเนี้ยมันจะทำให้เธอไม่มั่นใจพอเธอไม่มั่นใจมันเลยต้องมีไปเป็นสื่อกลางนี่ไงว่าฉันต้องไปสร้างความมั่นใจวันที่เธอมั่นใจอะเธอจะรู้เลยว่าการเสกเงินน่ะใช้พลังงานเท่ากันทุกคนเกิดมาเรามีจิตมีสมองเหมือนกันจริงๆแล้วข้างในลึกๆของเราต่างหากที่เราเชื่อว่าเราไม่สมควรที่จะได้รับสิ่งนั้นถ้าเธอรู้สึกว่าฉัน deserve ฉันสมควรที่จะได้รับสิ่งนั้นแบบมั่นใจ อืมแบบไม่รู้สึกผิด เพอืราะมบางคนจะรู้สึกผิดด้วยว่าถ้าฉันได้สิ่งนั้นมาแบบไม่ได้พยายามเท่าคนอื่นน่ะฉันกำลังเอาเปรียบคนอื่นอยู่หรือเปล่า มันจะมีการโทษตัวเองอยู่ในความรู้สึกนั้น อืมซึ่งพวกเนี้ยเธอจะต้องเอาออกไปให้หมดความรู้สึกพวกนี้ เพราะอย่างที่บอกก็คือว่าคุณขอพรแบบไหน ในวันเนี้ยเรามาพูดเรื่องนี้กันน่ะถ้าทุกคนเอาไปทำแล้วมันทำได้ทุกคนมีความมั่นใจแล้วทำได้อะคุณสามารถพูดอะไรก็ได้เลยคุณบอกจักรวาลไปเลยค่ะได้หมดเลยไม่ต้องคิดว่ามันจะไม่ได้อืมที่มันไม่ได้เพราะเธอเชื่อไงว่าจริงๆแล้วเธอไม่ได้มีคุณค่าคู่ควรกับสิ่งนั้นอยู่อืมอืม โอเคเพราะฉะนั้นต่อไปนี้เวลาเราขอพรอะไรที่ไหนเริ่มที่ตัวเองถูกไหมใช่เริ่มที่ตัวเองแล้วเวลาอย่างที่บอกอะเวลาที่ pray ใช้เวลาก่อนนอนเราเคยพูดไป EP ก่อนหน้านี้เนาะเวลาทองคำตอนเช้าหรือตอนก่อนนอนน่ะคุณขอพรคุณขอไปเลยในสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณได้สิ่งนั้นแล้วเรียบร้อยแล้วคุณคู่ควรที่จะได้อืมพูดเป็นประโยคถ้าเป็นภาษาอังกฤษอะไปเจอคนคนหนึ่งที่เขาทำสำเร็จเขาจะบอกเลยว่าให้พูด your wish as your command ความปรารถนาที่คุณอยากจะได้อะอย่าไปเกรงใจว่าฉันจะพูดออกไปแล้วมันคือความโลภความอยากหรือเปล่าคุณพูดเหมือนเป็นการบอกเป็นการสั่งเป็นกึ่งว่าเนี่ยฉัน command อืมว่าสิ่งเนี้ยฉันคู่ควรอืมฉันสมควรที่จะได้อืมดังนั้นนี่คือกฎกระจกภายนอกไม่มีทางเลือกเขาจะต้องส่งสิ่งนั้นน่ะมาให้เธอเองแต่อย่างที่บอกเวลาเธอขอพร เธอไปสร้างแรงสั่นสะเทือนอะมันต้องใช้เวลาที่กว่าจะออกมาเป็นในรูปประธรรมอะถ้าพูดอย่างเงี้ย รูป ในผลลัพธ์ในรูปธรรมเพราะตอนนี้เราเล่นกับพลังงานอยู่มันคือนามธรรมมันอืมกำลังมีการแบบการสร้างอยู่อืมแต่อย่างที่บอกคือในเมื่อเธอไปสร้างในจุดเนี้ยในจุดที่แบบเฮ้ยเป็นการแรงสั่นสะเทือนจะต้องใช้เวลาแต่คนที่ได้รับผลลัพธ์อะเธออย่างที่บอกคือที่เราเห็นกันมา บางคนไม่ได้ใช้เวลานานเลยบางทีข้ามคืน3 วัน7 วัน1 เดือนโอ้โฮเกิดได้หมดอย่างที่บอกมันไม่มีเวลาแล้วมันไม่ได้มีสเปซมันอยู่ที่ว่าคุณน่ะเชื่อมั่นแล้วค้างนะอันนี้จะพูดอีกอันหนึ่งคือเวลาคุณขอพรอะอยากให้คุณค้างอะถ้าพูดกันเป็นภาษาง่ายๆความรู้สึกนั้นอืมค้างความรู้สึกนั้นน่ะให้ได้มากเกินกว่า17วินาที17วินาทีเนี่ย เป็นเวลาที่ Abraham Hicks แล้วหลายๆคนพูดว่ามันจะเกิด Momentum แล้ว อืมคุณพยายามค้างไม่ได้นานเลยนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเออ17วินาทีถ้าแป๊บเดียวคุณขอบคุณคุณซาบซึ้งหรือคุณเห็นภาพตัวเองว่าสมมุตินะฉันได้บ้านหลังนั้นแล้วเรียบร้อยฉันได้งานใหม่แล้วเรียบร้อยฉันได้คนรักแล้วเรียบร้อยหรือฉันได้อะไรแล้วเรียบร้อยคุณเห็นภาพอันนั้นภาพจบอะแล้วให้คุณรู้สึกขอบคุณว่าคุณได้มาแล้วเรียบร้อยอะแล้วค้างเอาไว้อืมอืม คงความรู้สึกนั้นคไว้งความรู้สึกนั้น17เอาไว้วินาที17วินาทีทำแบบเนี้ยหรือทำมากกว่านั้นอะถ้าทำมากกว่านั้นแน่นอนแรงการสั่นสะเทือนก็จะมากขึ้นอืมอืมโอ้อันนี้น่าสนใจมากไม่เคไม่ยรยากเลยนะไม่เห็นไหมเคยรู้มาก่อนนะอันเนี้ยเรื่อง17วินาทีเนี้ย ฉันก็ไม่เคยบอกเธอเหรอ ยังไม่เคยรู้เลยถือว่าได้รู้พร้อมกันเดี๋ยวเราต้องกลับไปทำกันนะคะทุกคนเออดีค่ะแต่คือเคยรู้ว่าโอเคเราจะต้องค้างความรู้สึกใช่พวกเรานั้นไว้เวลาเราอาทำกันอยู่อะเราทำกันแต่วันเนี้ยเอาที่บอกว่าเอา17วิมาเอเป็นเพราะว่าอก็ spiritual leader เออมีคนที่มาคอนเฟิร์มแล้วบอกแล้วไงว่าเออแต่ปกติเราทำนานกันกว่านั้นอยู่แล้วอาใช่ฉันค้างทีหนึ่งฉันก็ค้างเป็น15วิเอนาที อ หรืออะไรอย่างงี้อยู่ๆๆเอแล้วอแต่แค่17วิเองทุกเออคนคะ17วินาทีทุกคนทำได้นะคะหวานเชื่อมั่นว่าทุกคนจะทำได้โอเคอืมแล้วถ้าเขาบอกว่าฉันน่ะขอพรเท่าไรก็ไม่ได้สักทีอะกรรมเยอะเปล่าคนไทยจะชอบคิดอย่างเงี้ยเป็นอืมคนมีกรรมเก่าเป็นคนแบบฉันแบบกรรมหนักอะไรอย่างเงี้ย หรือแฮชแท็กที่บอกว่าอะไรนะคะเกิดเกิดแต่กับกูเกิดกับborn กู but with me อา เป็นคำที่แบบฮิตกันเหลือใช่เกินแล้วมันจะเป็นเหมือนคำพูดที่ว่า
ทำไมฉันคนอื่นไปขอฉันก็เห็นเพื่อนฉันไปขออะโควตาหมดพอดีเหรอที่ฉันทำไมมันไม่ได้ก่อนหน้านี้ทำไมทุกคนได้แล้วฉันไม่ได้เออฉันจะบอกว่าเวลาที่ผลมันออกมาแสดงว่าคลื่นของเธออะมันตรง อะฮะมันตรงกับผลลัพธ์ของเธอพอดีอย่างที่บอกคือโลกใบเนี้ยเธอแค่เปลี่ยนคลื่นไปอยู่ในช่องที่มีสิ่งนั้นอยู่อืมอย่างที่บอกถ้าเธอทำแล้วสบายใจอืถ้าเธอมถ้าเธอทำแล้วมันปลดล็อกความเชื่อของเธอเธอมีความเชื่อมั่นขึ้นแล้วเธออะเด้งไปอยู่ในคลื่นนั้นพอดีเธอจะได้ในสิ่งนั้นทันทีไง เพราะฉะนั้นกรรมหนักกรรมเยอะกรรมเก่าไม่เกี่ยวถ้าเธอยิ่งพูดแบบนั้นน่ะมันคือ guilt มันคือการโทษตัวเองแล้วการโทษตัวเองแบบเนี้ยมันไม่ใช่การมานั่งดูตัวเองว่าฉันควรจะปรับเปลี่ยนตัวเองยังไงด้วยนะมันคือการซ้ำเติมตัวเองแล้วการที่คุณซ้ำเติมตัวเองอะพลังคุณมันอ่อนอืแล้วคุณได้มคุณเหมือนคุณตกไปอยู่ใน level ที่มันเป็นคลื่นต่ำไงเหมือนเขาอาจจะกำลังหาเหตุผลมาปลอบใจตัวเองไงว่าอืแบบม ฉันขอเท่าไรก็ไม่ได้ก็คงเป็นเพราะว่าทำกรรมมาเยอะเออแล้วอันเนี้ยพอมาสายเนี้ยของพวกเราอะเราจะรู้ว่าฉันคือผู้สร้างชีวิตของฉันเองฉันเป็นผู้กำหนดชีวิตของฉันเองดังนั้นต่อไปเนี้ยโลกภายนอกอะสิ่งเร้าหรือโลกมายาอืมก็ไม่ได้มีผลกับฉันแล้วในเมื่อกรรมคือผลของการกระทอืำมถ้าวันเนี้ยฉันเปลี่ยนความคิดใหม่ฉันเปลี่ยนคำพูดใหม่ฉันเปลี่ยนการกระทำใหม่ ผลลัพธ์อะมันจะต้องไม่เหมือนเดิมแล้วที่มันเหมือนเดิมคำว่ากรรมเนี้ยแสดงว่าคุณทำแบบเดิมรูปแบบเดิมซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำๆหลายๆครั้งต้องใช้คำนี้ด้วยนะอืมแล้วคุณก็เลยคิดว่าอันเนี้ยมันคือรูปแบบชีวิตของคุณซึ่งคุณน่ะมีทางเลือกแค่ทางเดียวพอคุณมาสายจักรวาลคุณจะรู้ว่าเราอะมี potential เราอะมีเขาเรียกว่าอะไร parallel reality มีความจริง ประมาณ1,000 10,000ล้านความจริงที่คุณจะสามารถเป็นคนคนนั้นได้เลยไม่ได้จำกัดว่าฉันเกิดมาในครอบครัวนี้ความการศึกษาแบบนี้เงินในบัญชีฉันมีเท่านี้อยู่คอนเน็กชันฉันก็ไม่มีวันเนี้ยคลิปนี้สำหรับฉันน่ะเป็นคลิปที่ฉันเลยตั้งใจจะออกมาพูดมากๆเพราะว่าฉันเริ่มสายนี้มาตั้งแต่เด็กๆโดยที่ไม่รู้ตัวจากที่ฉันไม่ได้มีอะไรแล้วค่อยๆสร้างขึ้นมาพอย้อนกลับไปรู้เลยว่ามันคือการขอพรมันคือการเสกมันคืออืมการพูดแล้วมันคือการบอกแล้วมันคือความมั่นใจ อืแล้ววันที่มเธอเปลี่ยนคลื่นขอบคุณอืมแล้วเธอรักตัวเองอันนี้สำคัญนะเวลาขอพรเนี่ยอยากให้ทุกคนน่ะรักตัวเองแล้วก็รู้ว่าฉันน่ะสมควรที่จะได้สิ่งนั้นไม่ต้องไปถามคนอื่นด้วยว่าเธอฉันควรจะได้ไหมอะบางทีมันไม่ได้เพราะอะไรรู้เปล่าไปถามคนอื่นอืมจริงเออโอเค เอาพรเนี้ยไปบอกคนอื่นแล้วคนอื่นบอกว่าโอ๊ยเพ้อเจ้อใช่แล้วเขาก็ไม่สนับสนุนอะไรในสิ่งที่เราขออะเออ เออเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วอยากให้สรุปให้อีกทีหนึ่งว่าสิ่งสำคัญที่สุดของการขอพรให้สำเร็จคืออะไรคือจิตของเราเลยจิตของเรานี่แหละเธอคือการสั่นสะเทือนได้ดีที่สุดแล้วให้เธออะแบบใส่ความตั้งใจแล้วความรู้สึกลงไปในการขอการขอบคุณในสิ่งที่มีอะมันจะทำให้เธอได้ในสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาได้เพราะว่าการขอบคุณน่ะมันเหมือนเป็นการไปเหมือนเขาเรียกว่าอะไรดีว่าฉันพร้อมที่จะได้รับสิ่งใหม่ๆแล้ว อืมจักรวาลกำลังเห็นว่าฉันก็อุ๊ยเธอเป็นคนคนนั้นแล้วเธอขอบคุณในสิ่งที่มีอยู่งั้นฉันน่ะก็ส่งสิ่งที่มันเพิ่มเติมแล้วใหญ่กว่าเนี้ยให้เธอได้แล้วสิอืมไม่อืมว่าเราจะอยู่ในศาสนาไหนหรือว่าความเชื่ออะไรเราสามารถเอาการขอพรวิธีการขอพอืม รแบบเนี้ยไปใช้ได้กับทุกคนใช่แล้วก็ให้คิดว่าฉันได้รับสิ่งนั้นแล้วเรียบร้อยพูดเป็นประโยคบอกเล่าหลังจากวันนี้นะคะที่ทุกคนได้ฟังเรื่องราว EP ของเราในวันนี้นะคะเชื่อว่ากลับไปนะคะวิธีการขอพรของคุณอาจจะแตกต่างไปจากเดิมแล้วอยากให้คุณลองดูค่ะว่าผลลัพธ์ที่ออกมานะคะมันอาจจะสำเร็จได้ง่ายขึ้นกว่าที่ทุกคนคิดค่ะถ้าทุกคนชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะและอยากให้เรามาแชร์นะคะข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องราวของทางจิตวิญญาณพลังงานหรือว่าพลังจักรวาลแบบนี้นะคะ ฝากติดตามช่อง Bobby Percy Podcast เอาไว้นะคะ กด subscribe ไว้ได้เลยแล้วเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันใหม่ใน EP หน้าค่ะ วันนี้ต้องไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะเจอกันค่ะ